วัสดีครับสวัสดีวันหยุดนะครับของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็ยังมีอีกใครหลายๆคนนะครับวันนี้นะครับต้องทำงานนะครับผมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆคนนะครับสู้ๆวันนี้นะครับผมจะไปเที่ยวน้ำตกวังสายทองนะครับจังหวัดสตูลนะครับภาคใต้บ้านเรานะครับน้ำตกวังสายทองนะครับตั้งอยู่นะครับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะครับเขาบรรทัดนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับซึ่งนะครับผมเดินทางมา 1,510 กิโลนะครับจากอำนาจเจริญเดินทางมาตามความฝันจากเด็กหนุ่มน้อยอีสานขอฝากผลงานเอาไว้สักคนให้มีชื่อตนเป็นที่รู้จักกับเขาสักคนฝากหมอลำหนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ไว้ในอ้อมใจไปกันเลยครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผู้ร่วมเดินทางนะครับสีหุยนะครับเป็นคนขับรถให้นะครับวันนี้สวัสดีค่ะซีหวยเฉยซีหวยไอทีมเซิร์มแก้วไปดูไก่มันจะเห็นนิดนึงก่อนเด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่ลงแต่หน้าไม่มอก็แล้วกันรักใครรักจริงไม่คิดหลอกฝันทำไมเชื่อฉันก็ไม่เป็นไรอยากให้เธอมองให้ถึงข้างในว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกันพี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาซื้อสัตว์ประเพณีไปขอพรในใครสุขใจวันเจดีคอยส่องเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโออาโอเอว่าโอเอโออารักน้องนักหนาน้องรักพี่มั่งมาอยากชวนน้องเที่ยวเมืองใต้มีแต่ของดีดีไหว้พระธาตุนครศรีลบมาจันดีกราบขอทันคราขอวันบ่ายบ่ายไปนำต้องกรุงชิงพี่รักใครรักจริงเอาไปไม้ไปไม้พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาซื้อสัตว์ประเพณีไปขอพรในใครสุขใจวันเจดีคอยส่องเรานี่
นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับครับขณะนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับน้ำตกวังสายทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับน้ำตกนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมครับลงอะไรมานี่นะครับบรรยากาศด้านในนะครับภายในน้ำตกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับข้างบนก็จะเป็นที่เราเดินลงมานะครับเป็นที่จอดรถนะครับตรงทางเข้านะครับนี่ครับนี่นะครับตัวน้ำตกนะครับที่ว่าน้ำตกวังสายทองนะครับสวยมากครับคนเล่นน้ำเต็มเลยครับบรรยากาศดีมากนะครับน้ำตกสวยนะครับไปดูใกล้ๆกันครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับน้ำตกวังสายทองนะครับ ก็น้ำใสนะครับน้ำตกสวยนะครับสวยมากนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คอยติดตามรับชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ